ดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังกระเทียมนะคะเป็นเนยกระเทียมชีสนะคะทำในพิมพ์นะคะขึ้นรูปแบบโลฟนะคะน่าทานแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะใส่น้ำนะคะลงในอ่างผสมค่ะไข่1 ฟองเกลือน้ำตาลทรายผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเกลือและน้ำตาลทรายละลายดียีสต์ค่ะแป้งทำขนมปังค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้กนะคะผสมหรือนวดให้เข้ากันนะคะจนหมดผงแป้งค่ะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดได้นะคะโดยแฉะเล็กน้อยนะคะเมื่อหมดผงแป้งและทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะเนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งเติมแป้งนะคะเมื่อเนยซึมเข้าไปแล้วนะคะแป้งก็จะเนียนขึ้นแล้วก็แฉะน้อยลงนะคะจากนั้นนะคะนวดจนขึ้นฟิล์มหรือแป้งเนียนได้เลยค่ะนวดจนแป้งเขาเนียนดีแล้วนะคะแป้งค่อนข้างแฉะติดมืออยู่เล็กน้อยนะคะระยะเวลาพักแป้งนะคะอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะถ้าอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคะถ้าอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้นะคะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาแบ่งนะคะเป็น8 ก้อนนะคะโรยแป้งเล็กน้อยนะคะกันติดจากนั้นนะคะเราจะตัดแบ่งนะคะ8 ก้อนนะคะก้อนละประมาณ70 กรัมนะคะเมื่อแบ่งแป้งครบหมดแล้วนะคะทั้ง8 ก้อนนะคะไล่ลมนะคะครึ่งกลมค่ะครึ่งเป็นก้อนกลมนะคะเรียงเอาไว้นะคะเมื่อครึ่งแป้งครบทั้ง8 ก้อนแล้วนะคะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้สักประมาณ10 ถึง 15 นาทีนะคะก่อนขึ้นรูปค่ะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันนะคะวันนี้เปิ้ลใช้ถาดอบเป็นถาดมัฟฟินทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ8 หลุมนะคะยาวประมาณ9 เซนนะคะกว้างประมาณ6 เซนนะคะ9 คูณ 6 เซนนะคะโดยประมาณสูงประมาณ3 เซนนะคะหยิบโดขึ้นมานะคะโรยแป้งเล็กน้อยนะคะกันติดรีดค่ะให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะยาวๆเล็กน้อยถ้ามีฟองอากาศใหญ่ๆเจาะออกได้นะคะจากนั้นกลับด้านนะคะม้วนแป้งค่ะม้วนเสร็จแล้วนะคะก็เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยเก็บตะเข็บให้แน่นดีนะคะโดจะได้ไม่อ้าออกระหว่างที่เราพักแป้งนะคะจากนั้นนะคะด้านบนทาด้วยน้ำค่ะ
ทาด้วยน้ำบางๆนะคะ แล้วกดไปกับชีสพาร์เมซานผงค่ะ กดให้แน่นดีนะคะชีสจะได้ติดดี จากนั้นนะคะวางเรียงบนถาดอบหรือใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เรียงใส่ถาดอบเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง8ชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40 นาทีนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะช้าเร็วอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะคะพักแป้งค่ะระหว่างที่พักแป้งนะคะเราจะมาทำเนยกระเทียมนะคะเนยนะคะเป็นเนยนิ่มนะคะแบบนี้นิ่มนะคะเกลือเล็กน้อยค่ะใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะคะผสมให้เข้ากันนะคะจะได้ไม่เค็มเป็นหย่อมๆจากนั้นนะคะกระเทียมสับหรือกระเทียมผงนะคะวันนี้เปิ้ลใช้กระเทียมผงนะคะจากนั้นนะคะพาสเลย์แห้งหรือออริกาโนแห้งก็ได้ค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะจากนั้นนะคะตักใส่ถุงบีบค่ะวันนี้เปิ้ลใช้ถุงพลาสติกธรรมดาแทนถุงบีบนะคะนั้นนะคะเราก็มัดปากให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนำไปบีบด้านบนขนมปังนะคะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราก็ขึ้นฟูเรียบร้อยดีแล้วนะคะอุ่นเตาอบเอาไว้เลยนะคะจากนั้นนะคะก่อนนำเข้าอบนะคะเราจะกรีดด้านบนเล็กน้อยนะคะตรงกลางใช้มีดคมๆหรือกรรไกรก็ได้นะคะกรีดให้แป้งเปิดนะคะเมื่อกรีดเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะบีบเนยกระเทียมที่เราทำเอาไว้นะคะตรงกลางค่ะใช้ทั้งหมดเลยจากนั้นนะคะนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะสามารถสนับสนุนการทำวิดีโอ YouTube ของเราได้นะคะโดยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะขอบคุณค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะเกรียมสวยน่าทานมากๆค่ะใช้ซิลิโคนสปาตูล่านะคะค่อยๆแซะเอาออกมาได้เลยนะคะด้านในนะคะนุ่มมากๆค่ะนุ่มฟูแล้วก็เบามากๆนะคะวันนี้เปิ้ลก็ลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ